1 ทุ่มของคืนวันศุกร์ที่ท่าเทียบเรือเล็กๆริมทะเลตราดเรือสปีดโบ๊ทสีขาวสลับน้ำเงินลำหนึ่งค่อยๆเข้าจอดบนฝั่งมีรถยนต์จอดรออยู่3 คันภาพแบบนี้แถวนั้นเห็นกันจนชินใครผ่านไปผ่านมาก็คิดว่าเป็นการขนของหนีภาษีธรรมดาบุหรี่นอกบ้างเหล้านอกบ้างแต่พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าตรวจค้นปุ๊บของที่อยู่ในเรือลำนั้นไม่ใช่บุหรี่ครับมันคือปืนอาก้า2 กระบอกกับกระสุนสงครามอีก 24,000 กว่านัดที่เพิ่งรับมาจากเรือเขมรกลางทะเลใกล้เกาะกูดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นคนหนึ่งถูกรวบคาท่าอีกคนวิ่งหายเข้าความมืดไปและคำถามที่ทั้งประเทศอยากรู้ก็คือกระสุนกองมหึมาขนาดนี้มันกำลังจะเดินทางไปโผล่ที่ไหนไล่เรียงกันก่อนนะฮะพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือแถลงว่ากองทัพเรือทำงานร่วมกับตำรวจน้ำจังหวัดตราดตามจับขบวนการลักลอบขนของเถื่อนทางทะเลมาต่อเนื่องจนจับความเคลื่อนไหวได้ว่าจะมีเรือเร็วลำหนึ่งออกไปรับของกลางทะเลเจ้าหน้าที่ก็เลยไปดักรอกระทั่งวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2569 เวลา 1 ทุ่มเข้าตรวจค้นที่ท่าเรือดิเรกตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจับผู้ต้องหาชายได้1 รายส่วนพรรคพวกที่เหลืออาศัยจังหวะชุลมุนหนีไปได้ของกลางที่ยึดได้ปืนเล็กยาวอาก้า47 2 กระบอก2 กระสุนอีก102 ซองกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร 23,640 นัดกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรอีก765 นัดเรือสปีดโบ๊ท1 ลำรถยนต์อีก3 คันรวมกระสุนทั้งหมด 24,405 นัด 24,000 กว่านัดนะครับไม่ใช่ 2,400 ตัวเลขนี้แหละที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่คดีของเถื่อนธรรมดาอีกต่อไปรายงานชุดแรกที่ส่งกันในพื้นที่ระบุจำนวนซองกระสุนไว้90 ซองบรรจุในกล่องกระดาษ3 กล่องกล่องละ30 ซองแต่ตัวเลขที่ทางกองทัพเรือสรุปออกมาเป็นทางการคือ102 ซองอันนี้ก็แล้วแต่ว่านับตอนไหนของมันกองพเนินขนาดนั้นทีนี้มาถึงคำให้การซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เห็นภาพขบวนการชัดที่สุดตัวคนที่ถูกจับได้เนี่ยชื่อโจ้สมจิตสงวนนามสกุลเจ้าตัวรับว่าตัวเองกับตู่สักกรินเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทรับจ้างขนอาวุธกับกระสุนล็อตนี้มาจากชาวกัมพูชาโดยขับรถมาลงเรือที่แหลมงอบแล้วแล่นออกไปแถวเกาะกูดตรงช่วงที่อยู่ระหว่างฝั่งคาสิโนของเขมรสักพักมีชาย2 คนขับเรือมาเทียบพูดไทยได้แต่ไม่ชัดส่งของเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันทันทีไม่มีการทักทายไม่มีการยืนคุยของถึงมือเรือแยกทางจบพอเรือกลับเข้าฝั่งเจ้าหน้าที่ก็รออยู่แล้วตัวสักกรินเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีไปได้ส่วนกลุ่มที่มารอรับของเพื่อกระจายต่อมี3 คนเป็นชาวอำเภอเขาสมิง2 คนกับผู้หญิงอีก1 คนทั้ง3 คนปฏิเสธหมดเปลือกว่าไม่รู้เรื่องอาวุธสงครามอ้างว่ามารอรับบุหรี่นอกคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกยังไงไม่ทราบแต่การจะบอกว่าขับรถ3 คันมาจอดรอบุหรี่ตอนหัวค่ำแล้วบังเอิญเจอกระสุน 20,000 กว่านัดลงจากเรือลำเดียวกันมันก็ต้องอธิบายกันอีกยาวเอาละอันนี้ยังเป็นแค่คำให้การต้องรอสำนวนกับศาลว่ากันอีกทีเจ้าหน้าที่ยึดเรือยึดรถยึดโทรศัพท์มือถือไว้ตรวจสอบเครือข่ายทั้งหมดแล้วทีนี้มาถึงคำถามที่หนักที่สุดอาวุธพวกนี้มันมาจากไหนรายงานประเมินสถานการณ์ของทางกองทัพเรือระบุชัดว่าต้นทางมาจากกัมพูชาในพื้นที่ภูมิภาคทหารที่ 4หรือภูมิภาคทหารที่ 5ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้อาวุธชุดนี้จริงในช่วงที่มีการปะทะกับไทยที่ผ่านมาและมีการลักลอบเอาอาวุธจากพื้นที่การรบออกมาขายให้ขบวนการผมอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะฮะกองทัพบกกัมพูชาเขาแบ่งพื้นที่ดูแลออกเป็นภูมิภาคทหารแต่ละภูมิภาคคุมกันไป 3-4 จังหวัดภูมิภาคทหารที่ 4 กับที่ 5เนี่ยคือหน่วยที่กินพื้นที่แนวชายแดนติดกับบ้านเราหน่วยพวกนี้ในช่วงพิพาทที่ผ่านมาได้รับกระสุนใบกองไว้หน้าแนวเป็นจำนวนมหาศาลเพราะเวลารบไม่มีใครแจกกระสุนทีละ10 นัดเขาจ่ายกันเป็นลังเป็นตันแล้วทีนี้พอสถานการณ์เข้าสู่ช่วงหยุดยิงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วกระสุนที่ยกไปกองไว้มันไม่ได้หายไปไหนมันยังนอนอยู่ในคลังสนามนั่นแหละนะฮะของหลวงที่กองอยู่หน้าแนวระบบบัญชีตรวจสอบมันละหลวมกว่าคลังในเมืองเยอะทหารเงินเดือนน้อยผู้บังคับหน่วยบางคนก็มีธุรกิจของตัวเองกระสุน1 ลังหายไปจากกองใครจะรู้ใครจะนับในสนามรบมันตอบง่ายที่สุดว่าใช้ไปแล้วนี่คือช่องที่ทำให้ของหลวงเดินออกมาถึงมือพ่อค้าได้เท่าที่ดูจากรูปแบบการส่งมอบนะครับผมเชื่อว่าของไม่ได้ออกจากค่ายทหารแล้ววิ่งลงเรือทันทีมันน่าจะผ่านพ่อค้าคนกลางฝั่งเขมรอย่างน้อย 1-2 ทอดค่อยลำเลียงลงมาที่ชายฝั่งเกาะกงแล้วรอจังหวะออกเรือจุดนัดพบก็เลือกมาแล้วอย่างดีตรงพื้นที่ระหว่างเกาะกูดกับฝั่งคาสิโนของเขมรเนี่ยมันเป็นน่านน้ำที่มีเรือวิ่งกันตลอดเวลาอยู่แล้วเรือประมงเรือนักท่องเที่ยวเรือขนคนไปคาสิโนเรือเร็ว2 ลำจอดเทียบกันกลางทะเล5 นาทีในสายตาเรดาร์หรือในสายตาคนที่ผ่านไปมามันไม่ต่างจากเรือเสียหรือเรือแวะคุยกันเลยนี่คือการเอาความพลุกพล่านมาเป็นเกราะกำบังฉลาดครับต้องยอมรับว่าฉลาดแต่บังเอิญคราวนี้ฝ่ายเราไม่ได้ตามที่ทะเลเราไปดักที่ท่าซึ่งเป็นจุดที่มันหนีไม่ได้
มาถึงตัวละครที่คนสงสัยมากที่สุดตัวสักกรินเองเนี่ยเจ้าของเรือคนที่ว่าจ้างคนที่รู้เส้นทางและเป็นคนเดียวที่หนีรอดสังเกตไหมฮะว่าโครงสร้างมันวางไว้สวยมากคนที่ถูกจับคาเรือคือลูกจ้างที่ได้เงิน 5,000 บาท 5,000 นะครับค่าจ้างขนของที่ถ้าหลุดออกไปได้มันมีมูลค่าหลายล้านทำไมถึงจ้างถูกขนาดนั้นคำตอบมันอยู่ตรงที่ว่าคนขับต้องไม่รู้อะไรเลยไงฮะถ้าจ้างแพงคนขับจะเดาออกว่าของในกล่องมันไม่ธรรมดาแล้วจะเริ่มถามเริ่มต่อรองเริ่มเป็นอันตรายแต่ถ้าจ้างเท่าค่าขนบุหรี่เที่ยวหนึ่งคนขับก็จะทำงานแบบคนขนบุหรี่ไม่เปิดกล่องไม่ถามชื่อคนส่งและที่สำคัญที่สุดคือถ้าโดนจับเขาซัดทอดใครไม่ได้เลยนอกจากคนที่จ้างเขาโดยตรงเขาเรียกกันว่าการตัดตอนครับตัดให้แต่ละชั้นรู้แค่ชั้นเดียวข้างบนกับข้างล่างคนขับรู้จักคนคุมเรือคนคุมเรือรู้จักคนรับของฝั่งเขมรคนรับของรู้จักคนขายในกองทัพพอตำรวจสาวขึ้นไปได้1ชั้นสายมันจะขาดทันทีเพราะชั้นถัดไปหนีไปแล้วส่วน3คนที่ขับรถมารอข้ออ้างเรื่องบุหรี่นอกก็เป็นเกราะชั้นสุดท้ายเพราะขนบุหรี่นี้ภาษีมันคือความผิดตามกฎหมายศุลกากรโทษปรับส่วนขนอาวุธสงครามเข้าราชอาณาจักรมันคือคุกยาวการรับผิดข้อเบาเพื่อกันข้อหนักไว้ถ้าตำรวจพิสูจน์ไม่ได้ว่ารู้เห็นเรื่องก็จบแค่นั้นตรงนี้ผมเลยมองว่าหัวใจของคดีอยู่ที่โทรศัพท์มือถือที่ยึดไปแล้วล้วนๆใครทักหาใครใครโอนตังให้ใครใครส่งพิกัดนัดพบของพวกนี้มันโกหกไม่ได้อ่ะมาถึงส่วนที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดในคดีนี้คุณผู้ชมสังเกตส่วนผสมของกลางดีๆนะฮะปืนอาก้ามาแค่2กระบอกแต่กระสุนอาก้ามา 23,000 กว่านัดคิดเป็นสัดส่วนคือปืน1กระบอกต่อกระสุน10,000 กว่านัดในทางทหารมันแปลว่าปลายทางเขาไม่ได้ต้องการปืนเขามีปืนอยู่แล้วเต็มมือด้วยสิ่งที่เขาไม่มีคือกระสุนปืนอาก้า2กระบอกที่ติดมานั่นผมมองว่าเป็นของแถมหรือของตัวอย่างซะมากกว่าที่หนักกว่านั้นคือกระสุน 12.7 มิลลิเมตรอีก 700 กว่านัดกระสุนขนาดนี้ไม่ได้ใช้กับปืนเล็กยาวนะฮะมันใช้กับปืนกลหนักที่ตั้งบนขาอย่างหรือติดบนรถลูกหนึ่งเท่านิ้วมือยิงทะลุกำแพงทะลุเกราะรถสอยเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำได้แล้วในเรือลำนี้ไม่มีตัวปืนกลหนักติดมาเลยแม้แต่กระบอกเดียวซึ่งแปลได้ทางเดียวคือปลายทางเขามีปืนกลหนักตั้งรออยู่แล้วขาดแต่ลูกทีนี้ลองต่อจิ๊กซอกับสถานการณ์รอบบ้านเรานะครับฝั่งเมียนมากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารสู้รบกันมาหลายปีปืนที่เขาใช้กันมากที่สุดคือตระกูลอาก้ากับปืนจีนที่ใช้กระสุนขนาดเดียวกันเป๊ะคือ 7.62 แล้วเมื่อกลางปีที่แล้วกองทัพว้าซึ่งเคยเป็นแหล่งจ่ายอาวุธรายใหญ่ในภูมิภาคนั้นประกาศยุติการสนับสนุนอาวุธและเส้นทางลำเลียงให้กลุ่มอื่นๆพอท่อใหญ่ถูกปิดราคากระสุนในตลาดมืดแถบนั้นก็พุ่งกลายเป็นภาวะที่สื่อในเมียนมาบรรยายว่ามีปืนแต่ไม่มีลูกยกกำลังไปตั้งแนวได้แต่เปิดฉากรุกไม่ได้ความต้องการเลยไหลไปหาทุกช่องทางที่ยังเปิดอยู่และหนึ่งในนั้นคือของที่เล็ดลอดออกมาจากสนามรบชายแดนกัมพูชาส่วนอีกปลายทางที่รายงานระบุคือ3จังหวัดชายแดนใต้บ้านเราซึ่งปีนี้เหตุรุนแรงกลับมาถี่ขึ้นชัดเจนทั้งคาร์บอมทั้งรอบโจมตีจุดตรวจตรงนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าถ้ากระสุนล็อตนี้หลุดลงไปถึงภาคใต้ได้จริงมันไม่ใช่ตัวเลขในข่าวแล้วมันคือคนของเราที่จะเจ็บและตายเพิ่มขึ้นอีกกี่คนก็ไม่รู้กระสุน 20,000 กว่านัดถ้าใช้ในเหตุการณ์แบบที่เกิดในพื้นที่นั้นมันเลี้ยงสถานการณ์ได้เป็นปีๆรวมความแล้วก็คือนี่ไม่ใช่การจับของเถื่อนธรรมดาแต่มันคือการตัดท่อนน้ำเลี้ยงสงครามที่กำลังจะไหลจากสนามรบหนึ่งข้ามประเทศเราไปเติมอีก2สนามรบโดยมีบ้านเราเป็นทางผ่านแล้วมีอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากในเชิงการเมืองระหว่างประเทศนะฮะตัวโฆษกกองทัพเรือเองเนี่ยรีบออกมาปัดข้อสันนิษฐานที่ว่าอาวุธชุดนี้อาจถูกส่งให้สายลับเขมรในไทยหรือกลุ่มที่ซ่อนตัวรอก่อเหตุในบ้านเราแล้วชี้เป้าทันทีว่าเป็นการนำไปขายต่อที่ชายแดนตะวันตกกับภาคใต้คุณผู้ชมคิดว่าทำไมต้องรีบปัดฮะผมมองอย่างนี้นะฮะถ้าปล่อยให้ข้อสันนิษฐานแรกลอยอยู่ในอากาศมันจะเปลี่ยนสถานะของคดีทันทีจากอาชญากรรมข้ามชาติกลายเป็นปฏิบัติการแทรกซึมของรัฐเพื่อนบ้านซึ่งอันหลังนี่มันคือเรื่องระดับที่ต้องเรียกทูตมาคุยต้องยื่นประท้วงและในภาวะที่การหยุดยิงยังเปราะบางยังไม่เปิดด่านยังเถียงกันเรื่องเขตแดนอยู่เนี่ยมันคือการจุดไม้ขีดในห้องที่มีแก๊สรั่วการตีกรอบให้เป็นเรื่องพ่อค้าอาวุธทำให้ไทยกดดันฝั่งโน้นได้เต็มปากว่าไปดูแลวินัยกองกำลังตัวเองหน่อยโดยที่ยังไม่ต้องกล่าวหาว่ารัฐบาลเขาสั่งการแต่ผมก็อยากตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้เหมือนกันการปัดสมมุติฐานนั้นเกิดขึ้นเร็วมากทั้งที่ยังจับตัวคนคุมเรือไม่ได้ยังไม่ได้ตรวจโทรศัพท์ยังไม่รู้ปลายทางจริงผมเลยเดาว่าคำแถลงชุดนี้เป็นการตีกรอบไว้ก่อนเพื่อกันความตื่นตระหนกในประเทศเป็นหลักส่วนงานสืบสวนของจริงเขาคงยังเปิดทุกความเป็นไปได้อยู่ข้างในอันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมเองล้วนๆนะฮะ
สุดท้ายที่ผมห่วงที่สุดคือคนตราดครับพื้นที่แถบแหลมงอบเกาะกูดเกาะช้างมันคือพื้นที่ทำมาหากินของชาวประมงกับคนทำเรือท่องเที่ยวท่าเรือชุมชนเล็กๆที่ชาวบ้านใช้กันทุกวันเนี่ยถูกกระบวนการเลือกใช้เพราะมันดูธรรมดาที่สุดผลที่จะตามมาคือความเข้มงวดที่ตกใส่คนทำมาหากินสุจริตตรวจเรือละเอียดขึ้นออกทะเลช้าลงนักท่องเที่ยวเห็นข่าวก็ลังเลว่าน่านน้ำแถวนี้ปลอดภัยไหมทั้งที่ชาวบ้านไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยและที่อันตรายกว่านั้นคือถ้าเครือข่ายเดิมที่เคยขนแค่บุหรี่กับของหนีภาษีถูกดึงมารับงานขนอาวุธเพราะค่าจ้างมันดีกว่าวันหนึ่งความรุนแรงที่ตามมากับสินค้าประเภทนี้มันจะเลื่อนเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราเองคุณผู้ชมที่อยู่แถบชายทะเลตราดครับช่วงนี้ถ้าเห็นเรือเร็วแปลกหน้าเข้าเทียบท่าตอนค่ำๆมีรถมารอรับหลายคันแล้วขนของกันเงียบผิดปกติอย่าเข้าไปยุ่งเองเด็ดขาดแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวพอเพราะของที่อยู่ในกล่องพวกนั้นคราวหน้ามันอาจจะไม่ใช่บุหรี่อีกแล้วและคำตอบจริงๆของคดีนี้อยู่ที่คนคนเดียวคือคนที่วิ่งหายไปจากท่าเรือคืนนั้นถ้าจับตัวสักกรินได้เมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่ากระสุน 24,000 นัดนี้ถูกสั่งมาโดยใครแต่ถ้าเวลาผ่านไปแล้วยังไม่มีใครถูกจับเพิ่มเลยนอกจากลูกจ้างค่าแรง 5,000 บาทคนเดียวคุณผู้ชมก็คงตอบตัวเองได้ว่ากระบวนการนี้ใหญ่แค่ไหนและมันตัดตอนได้เนียนขนาดไหน